สวัสดีค่ะวันนี้เราก็เดินทางอีกนะคะเดินทางหมอนัดนะคะฝนตกอีกค่ะ12กันยาพุทธศักราช2562นะคะอันนี้สะพานข้ามลำน้ำชีนะคะที่ท่าสะแบงนะคะอันนี้ก็น้ำกัดเซาะนะคะกัดเซาะสะพานนะคะกัดเซาะสะพานนะคะเขาก็ทำที่กั้นไว้นะคะกั้นไว้เอาแบบให้อยู่นะให้อยู่เลยนะคะเพราะว่าน้ำหนุนขึ้นมานะคะน้ำชีขึ้นนะคะน้ำเยอะนะคะถ้าไม่ตกมาก็ไม่ขึ้นนะคะเขาก็จะแห้งนี่ทั้งตกทั้งหนุนมาเลยนะคะอันนี้เราก็เดินทางไปค่ะเดินทางไป101นะคะหมอนัดผู้ป่วยนะคะก็พาไปตอนเช้าค่ะตอนเช้าก็ยังฝนตกนะคะวันที่12กันยานะคะ12กันยาอันนี้ยังเยอะเลยนะคะยังเยอะเลยนะคะเพื่อนๆซ้ายและขวานะคะซ้ายและขวานะคะนาข้าวก็ท่วมเลยค่ะท่วมเหมือนเดิมค่ะแต่ก็จะขึ้นกว่าเดิมนะคะขึ้นหลายกว่าเก่านะคะฝนตกพอฝนตกมาเหมือนน้ำเขาเยอะมากนะคะเยอะมากนะคะการสัญจรลำบากนะคะเข้าในจังหวัดก็ลำบากนะคะวันนี้นะคะเดินทาง 7-8 โมงเช้านะคะ 7-8 โมงเช้าไปช้าๆนะคะดูน้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆดูน้ำไปด้วยนี่ก็มีฝนตกนะคะฝนตกนี่นะคะอย่างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆอย่างเยอะนาข้าวก็ไม่ได้กินละค่ะไม่ได้กินนะคะไม่รู้จะกินอะไรนะคะท่วมค่ะอันนี้เป็นเขตอำเภอทุ่งเขาหลวงนะคะทุ่งเขาหลวงนะคะตกลงมาดีๆอยู่ค่ะก็ยังตกลงมาดีๆเช้าสายบ่ายเย็นนะคะเสรภูมิมันเป็นเขตอยู่ตกอยู่ค่ะตกอยู่นึกว่าจะหยุดก็ยังไม่หยุดนะคะอันนี้ตอนเช้านะคะตอนเช้าดูนะคะไม่มีข้าวยอดข้าวเลยนะคะอันนี้ด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายมือเราหันหน้าไปทาง101นะคะน้ำหนุนขึ้นนะคะน้ำหนุนขึ้นไม่หนุนลงนะคะยังตกดีๆอยู่ค่ะอันนี้บ้านหวายลืมนะคะหวายลืมหวายลืมเพิ่มเลยค่ะท่วมขึ้นเลยนะคะขึ้นเลยนะคะยังเยอะเลยนะคะอันนี้เข้าเขตกำแพงวัดเลยนะคะกำแพงวัดนะคะเพื่อนๆดูนะคะน้ำนะคะแล้วก็ทางด้านขวาบ้างด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนค่ะโรงเรียนก็จมน้ำแล้วนะคะจมน้ำนี่คือด้านขวามือนะคะด้านขวามือนี่นะคะเป็นด้านโรงเรียนนะคะนาข้าวแล้วก็โรงเรียนคือเด็กๆไปโรงเรียนก็จะข้ามถนนตรงนี้นะคะข้ามถนนไปก็จะเป็นโรงเรียนนะคะโรงเรียนก็ท่วมแล้วค่ะท่วมจมแล้วค่ะตรงนี้จมน้ำนะคะจมน้ำตรงนี้นะคะจะมั่วๆหน่อยนะคะรถวิ่งนะคะฝนก็ตกนะฝนก็ตกรถวิ่งนะคะวิ่งไม่เร็วนะคะไปช้าๆดูน้ำไปด้วยนะคะเป็นทะเลนะคะเป็นทะเลว่าจะลดก็ไม่ลดนะคะเพิ่มขึ้นนะหนุนขึ้นนะคะหนุนขึ้นวันที่12นะคะ12 กย.ตอนเช้านะคะมาด้านฝั่งซ้ายมือนะคะด้านฝั่งซ้ายมือก็นาจมนาล่มแล้วค่ะข้าวจมนาล่มนี่นะคะอย่างเยอะเลยนะคะอย่างเยอะเลยนะคะน้ำนะคะทำถนนไม่ได้ทำละค่ะเพราะว่าฝนตกอันนี้คือทางเข้าอำเภอทุ่งเขาหลวงนะคะตรงบ้านเทิดไทยนะคะอันนี้ก็อย่างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆอย่างเยอะเลยค่ะอย่างเยอะเลยนี่นะคะแล้วก็ไปเข้าจังหวัดนะคะเข้าจังหวัดนี่นะคะเพื่อนๆไปเรื่อยๆค่ะใจเย็นดูน้ำไปด้วยบางที่ก็ลดนะคะพอลดลงมาก็เห็นยอดข้าวแต่ยอดข้าวเปื่อยนะคะต้นข้าวเปื่อยนะคะเปื่อยก็คือเขาจะไม่งอกเลยยอดข้าวก็เป็นดำๆนะคะเพราะว่าแช่น้ำนานนะคะ
อย่าง7 วันอย่างนี้นะคะ7 วัน10 วันอย่างนี้ก็ไม่ไหว หายใจไม่ออกนะคะ ต้นข้าวอันนี้ที่มองเห็นคือลดแล้วค่ะน้ำลดลงแล้วก็เห็นยอดข้าวนะคะ เห็นยอดข้าวนะคะนี่นะคะนี่ลดลงนิดนึงค่ะลดลงนิดนึงก็ยังเป็นทะเลอยู่นะคะเป็นทะเลอยู่นะคะที่มองเห็นนะคะมีฝนลินนะคะฝนลินพอไปยากๆนะคะพอไปยากๆนะคะเพื่อนๆไปส่งของนะคะส่งของไปรษณีย์ในจังหวัดนะคะส่งของไปรษณีย์ในจังหวัดนะคะแล้วก็หมอนัดด้วยนะคะหมอนัดเอาหลานไปหาหมอนะคะไปหาหมอท่ามกลางสายฝนนะคะฝนลินนะเราก็ค่อยไปรถยังไม่เยอะนะคะรถยังไม่เยอะอันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนะคะเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะเข้า101ค่ะขอบคุณค่ะ